สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะวันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะพาเพื่อนๆมาทำพาสต้าผัดเบคอนและไข่ซอสพริกไทยดำวันนี้แม่บ้านจะใช้บุคาชินี่ค่ะเป็นเส้นกลมนะคะเป็นเส้นสปาเกตตี้เล็กๆค่ะเบอร์6นะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็จะเทเส้นสปาเกตตี้ลงไปซึ่งเส้นนี้จะต้มประมาณ9 นาทีนะคะเรากดเขาลงไปให้จมน้ำนะคะการต้มเส้นสปาเกตตี้นี้ต้องใส่น้ำให้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเขาจะได้กระจายตัวแล้วก็ตอนที่ใส่เขาลงไปใหม่ๆนี้เพื่อนๆต้องคนเขาด้วยนะคะเพราะว่าเส้นเขาจะติดนะคะแล้วตอนนี้แม่บ้านก็จะหยอดน้ำมันมะกอกลงไปนะคะแล้วก็ใส่เกลือไปสัก1 ช้อนชาตอนนี้เส้นเราก็สุกแล้วนะคะ9 นาทีแล้วนะคะแม่บ้านจะตักออกนะคะเนี่ยค่ะพอเขาพองตัวขึ้นมาเขาก็จะเส้นใหญ่นะคะดูค่ะขั้นตอนแรกก็คือแม่บ้านจะใส่อันนี้เป็นเบคอนนะคะเป็นเบคอนแต่วันนี้มันน้อยค่ะเป็นเบคอนอย่างดีนะคะก็มาสไลด์เป็นเล็กๆนะคะเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปทอดก่อนนะคะก่อนที่เราจะเอาไปผัดกับเส้นนะคะเขาจะได้เอาน้ำมันเขาออกส่วนเกินออกไปหน่อยนะคะแล้วก็แม่บ้านมีไข่2 ใบนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นหอมญี่ปุ่นซอยกับแครอทนะคะใส่นิดหน่อยเพื่อแต่งสีค่ะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่สับแล้วก็กระเทียมสับนะคะแล้วผงปรุงรสก็จะมีเป็นพริกไทยดำค่ะแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะเรามาเริ่มผัดกันเลยนะคะขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะนิดหน่อยค่ะเพราะว่าเราจะผัดเบคอนนะคะอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่กับกระเทียมสับนะคะใส่ลงไปเลยค่ะผัดให้หอมนะคะใส่ไข่ค่ะใส่เส้นที่เราต้มไว้สักครู่นะคะอันนี้ทำเยอะเลยค่ะแม่บ้านจะทำไปให้เด็กที่โรงเรียนลูกชายนะคะเอาไปแบ่งเด็กๆทานกันค่ะหลังเลิกโรงเรียนใส่กล่องให้เขากลับบ้านเส้นอย่าต้มให้เละนะคะเอาแค่เขาเป็นออเดนเต้ก็พอนะคะก็คือสุกค่ะแต่ว่ายังแข็งๆอยู่นะคะเนื้อไม่เละนะคะไม่ได้จะมีไฟนิดนึงแล้วเราจะปรุงเครื่องกันนะคะปิดเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างสุกแล้วนะคะน้ำตาลค่ะในบ้านจะใส่ซอสหอยนางรมนะคะระวังอย่าให้เค็มนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นพริกไทยค่ะเพราะว่าเบคอนเขาจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะพริกไทยนี้ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะหรือว่าจะใส่ตอนก่อนเสิร์ฟก็ได้นะคะ
พริกไทยดำก็ใส่เกลือไปนิดนึงอันนี้จะเป็นผงพาสลีย์แห้งนะคะหรือใครมีสดก็ใส่สดได้นะคะซีอิ๊วขาวค่ะผัดไปค่ะให้แห้งจะเป็นผัดแห้งนะคะจะไม่แฉะค่ะพอผัดได้ที่แล้วนะคะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะแม่บ้านก็จะใส่แครอทกับต้นหอมญี่ปุ่นซอยลงไปแต่งสีนะคะนิดหน่อยค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวหยอดพาสลีย์ลงไปอีกนิดนึงเนาะเนี่ยค่ะแค่นี้ค่ะง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ